สวัสดีครับแฟนๆช่องเกมอีทโกทุกท่านยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่การเดินทางสุดระทึกในดงดิบกันอีกครั้งหลังจากที่ทิวพรานหนุ่มผู้รอดชีวิตได้หวนรำลึกถึงเรื่องราวของอดีตของปู่ทองและตำนานการกำเนิดเขี้ยวเสือไฟที่ห้อยอยู่บนคอของเขาไปแล้วการเดินทางเพื่อตามหาตาเท่าแก้วครูพรานเล้นลับผู้เป็นปรมาจารย์ของปู่ทองก็ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างแท้จริงแต่ทิวหารู้ไม่เลยว่าการก้าวเท้าล่วงล้ำเข้าไปในเขตแดนลี้ลับครั้งนี้เขาไม่ได้เดินอยู่เพียงลำพังเสียงฝีเท้าเหยียบใบไม้แห้งสวบสวบกับบรรยากาศป่าที่เงียบสงัดจนผิดปกติแสงตะวันเริ่มคล้อยต่ำลงทุกทีเงาของต้นไม้ใหญ่ทอดตัวยาวพาดผ่านผืนป่าดงดิบทิวกระชับสายสะพายปืนลูกซองคู่ใจก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างระมัดระวังสัญชาตญาณพรานที่ถูกฝึกฝนมาอย่างโชคโชนบอกเขาว่าป่าในยามนี้มันเงียบเกินไปเงียบจนน่าหายใจไม่มีแม้แต่เสียงนกร้องหรือเสียงแมลงเบิกไพรฉับพลันนั่นเองกระแสลมที่เคยพัดเอื่อยๆกลับหวนทิศทางพัดตีกลับจากด้านหลังปะทะเข้าที่ต้นคอของทิวอย่างจังลมระลอกนั้นไม่ได้พัดพามาแค่ความเย็นเยือกแต่มันหอบเอากลิ่นสาบสางผสมกับกลิ่นทูบจางๆลอยเตะจมูกทิวชะงักฝีเท้ากึกขนแขนสแตนด์อัพลุกสู้ไปทั้งตัววิชาวายโยศาสตร์และการแกะรอยที่เรียนรู้มาทำให้เขารู้ตัวทันทีว่ามีบางสิ่งกำลังเคลื่อนตัวตามเขาหน้าห่างๆทางด้านหลังทิวคิดในใจอะไรวะนั่นตามมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วทำไมกูถึงไม่ได้ยินเสียงฝีเท้ามันเลยแม้แต่นิดเดียวพรานหนุ่มไม่ยอมหันกลับไปมองตรงๆเขารู้ดีว่ากฎข้อห้ามของการเดินป่าคือห้ามหันขวับไปมองหากรู้สึกว่ามีอะไรตามหลังทิวแร่งทำเป็นก้มลงผูกเชือกรองเท้าแล้วอาศัยจังหวะนั้นกวาดสายตาสำรวจบริบทโดยรอบและเมื่อเขาสังเกตเห็นลักษณะของต้นไม้และเถาวัลย์ที่บิดเบี้ยวผิดรูปผิวหนังของเขาก็ถึงกับเย็นเฉียบทิวสะบดเบาๆเวนเอ้ยเถาวัลย์พันซ้ายต้นอย่างเลือดนี่กูเผลอเดินข้ามเขตเข้ามาในป่าทับสมิงตั้งแต่เมื่อไหร่กันวะเนี่ยป่าทับสมิงคือแดนอาถรรพ์ที่ปู่ทองเคยหลงเข้ามาและเกือบเอาชีวิตไม่รอดจากฝูงหมาผีและเสือไฟทิวสูดลมหายใจเข้าลึกดึงสติสัมปชัญญะกลับมาเต็มร้อยมือขวาเลื่อนไปปลดเซฟตี้ปืนลูกซองส่วนมือซ้ายกำมีดหมอไม้งิ้วดำไว้แน่นการระแวดระวังถูกยกระดับขึ้นเป็นเท่าตัวทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความตึงเครียดแต่แล้วท่ามกลางความเงียบงันที่ชวนอึดอัดนั่นเองกลับมีเสียงกระดิ่งลมเล็กดังกังวานใสสลับกับเสียงเด็กหัวเราะเบาๆคิกๆมาแล้วเหรอจ๊ะพี่จ๋าทิวสะดุ้งสุดตัวเสียงนั้นไม่ใช่เสียงของสัตว์ป่าไม่ใช่เสียงของพูดผีสัมภเวสีทั่วไปแต่มันคือเสียงของเด็กผู้ชายที่ดังแว่วมาจากทิศทางที่ไม่แน่ชัดราวกับเสียงนั้นดังขึ้นรอบๆตัวเขาปู่จ๋าให้จ้อยมารอพี่จ๋าตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะจ๊ะทิวหันซ้ายขวาปลายกระบองปืนสายไปมาตามทิศทางเสียงแต่กลับพบเพียงความว่างเปล่าไม่มีร่องรอยของสิ่งมีชีวิตใดในรัศมีสายตาของเขาเลยทิวตะโกนถามด้วยน้ำเสียงดุดันนั่นใครวะออกมาเดี๋ยวนี้นะโว้ยอย่ามาเล่นซ่อนหากับกูไม่มีเสียงตอบรับใดๆมีเพียงความเงียบที่โรยลงมาอีกครั้งทิวเริ่มเหงื่อตกแม้จะผ่านความเป็นความตายมาแล้วแต่การเผชิญหน้ากับสิ่งที่มองไม่เห็นในป่าอาถรรพ์ก็ไม่ใช่เรื่องตลกและจะรับมือได้ง่ายๆในเสี้ยววินาทีที่ทิวกำลังจะก้าวเท้าเดินต่อความเย็นเฉียดประดุจน้ำแข็งก็แตะลงบนหัวไหล่ด้านซ้ายของทิวสะกิดสะกิดเหมือนมีมือเล็กๆมาสะกิดเรียกทิวเบิกตากว้างหันขวับกลับไปด้านหลังทันทีพร้อมกับยกปืนขึ้นประทับบ่าภาพที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าห่างจากไม่ถึงช่วงแขนทำเอาพรานหนุ่มที่เคยล้มมือปืนและรอดตายมานับไม่ถ้วนถึงกับเข่าอ่อนหงายหลังล้มตึงลงไปกองกับพื้นดินสิ่งที่อยู่ตรงหน้าไม่ใช่เสือสมิงไม่ใช่ผีโป่งแต่เป็นเด็กผู้ชายตัวเล็กๆหน้าตาจิ้มหลิมไว้ผมแกละนุ่งโจงกระเบนสีแดงสดไม่สวมเสื้อที่ข้อมือและข้อเท้าสวมกำไลทองคำสลักอักขระโบราณแต่สิ่งที่ทำให้ทิวตกใจจนแทบสิ้นสติไม่ใช่การแต่งตัวของเด็กคนนี้แต่เป็นเพราะร่างของเด็กน้อยกำลังลอยอยู่เหนือพื้นดินนับคืบทิวละหล่ำละลักชี้มือไปที่เด็ก
เฮ้ยผีหลอกเองเป็นตัวอะไรวะเนี่ยจ้อยหรือกุมารทองหัวเราะร่วนลอยตัวหมุนไปมาฮ่าฮ่าฮ่าพี่จ๋าขี้ขลาดจังเลยจ้าจ้อยไม่ใช่ผีเร่ร่อนนะจ๊ะจ้อยเป็นกุมารทองของปู่แก้วต่างหากละจ้าทิวที่กำลังง้างมือจะชักมีดหมอถึงกับชะงักค้างเมื่อได้ยินคำว่าปู่แก้วเขาพยายามตั้งสติรวบรวมความกล้าลุกขึ้นนั่งปัดฝุ่นตามเสื้อผ้าก่อนจะเพ่งมองเด็กน้อยตรงหน้าให้ชัดขึ้นอีกครั้งกลิ่นธูปหอมจางๆที่เขาได้กลิ่นที่พัดมากับลมเมื่อครู่แผ่ออกมาจากตัวของเด็กคนนี้นี่เองทิวถอนหายใจยาวโล่งอกปนหงุดหงิดโถเอ้ยให้มันได้อย่างนี้สิเล่นเอาใจหายใจคว่ำหมดเองชื่อจ้อยใช่ไหมแล้วที่บอกว่าปู่แก้วให้มารอหมายความว่ายังไงกุมารจ้อยลอยเข้ามาใกล้ๆเอามือไพร่หลังก็ปู่แก้วนั่งหลับตาอยู่ที่อาสมแล้วจู่ๆปู่ก็บอกว่าหลานชายของไอ้ทองมันกำลังเดินทางมาแล้วมึงไปรอรับมันที่เขตชายป่าทับสมิงทีสิไอ้จ้อยระวังอย่าให้มันไปเหยียบกับดักอาถรรพ์เข้าละจ้อยก็เลยมารอพี่จ๋าตั้งแต่เมื่อคืนแล้วไงจ๊ะทิวรับฟังด้วยความทึ่งตาเท่าลึกลับนามว่าแก้วผู้เป็นปรมาจารย์ของปู่ทองไม่เพียงแต่ยังมีชีวิตอยู่แต่ยังมีตบะยานบารมีกล้าแกร่งถึงขั้นล่วงรู้การมาเยือนของเขาล่วงหน้าและยังส่งกุมารทองร่างทิพย์มารอรับถึงที่ทิวยกมือขึ้นลูบเขี้ยวเสือไฟที่ห้อยอยู่กลางอกมันอุ่นวาบขึ้นมาราวกับรับรู้ถึงสายใยแห่งวิชาอาคมที่กำลังจะเชื่อมต่อกันอีกครั้งทิวยิ้มมุมปากแววตามุ่งมั่นแสดงว่าตาเท่าแก้วพ่อครูแก้วท่านยอมรับฉันเป็นศิษย์แล้วใช่ไหมจ้อยกุมารจ้อยยิ้มกว้างพยักหน้าหงึกปู่จ๋าบอกว่าถึงเวลาที่พี่จ๋าจะต้องสืบทอดวิชาทั้งหมดแทนปู่ทองแล้วจ้ารีบตามจ้อยมาเร็วเข้าพี่จ๋าก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินป่าทับสมิงตอนกลางคืนน่ะไม่ได้ใจดีเหมือนจ้อยนะจะบอกให้พูดจบกุมารน้อยก็ลอยลิ้วพลิ้วนำหน้าทะลวงเข้าสู่ดงดิบที่หนาทึบทิวไม่รอช้ารีบกระชับสัมภาระแล้วก้าวเท้าตามแสงสว่างสีทองเรืองทองที่แผ่ออกมาจากร่างของจ้อยไปอย่างกระชั้นชิดความหวาดกลัวในจิตใจมาลายหายไปจนสิ้นเหลือเพียงความมุ่งมั่นอันแรงกล้าการเดินทางเพื่อกราบฝากตัวเป็นศิษย์ของปรมาจารย์พรานเร้นลับได้เริ่มต้นขึ้นแล้วทิวเดินตามจ้อยมาเรื่อยๆยิ่งเดินลึกเข้าไปในป่าอากาศรอบตัวก็ยิ่งเย็นเยียบกลิ่นสาบสางเริ่มลอยคละคลุ้งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆทิวกระชับปืนลูกซองในมือแน่นสายตากวาดมองฝ่าความมืดจู่ๆกุมารจ้อยที่ลอยนำหน้าอยู่ก็หยุดชะงักร่างเล็กๆหันขวับกลับมาสีหน้าจิ้มลิ้มเปลี่ยนเป็นเคร่งเครียดพี่จ๋าระวังตัวมีตัวเหม็นๆกำลังล้อมพวกเราอยู่จ้ะสิ้นเสียงของจ้อยดวงตาสีแดงก่ำนับ10 คู่ก็สว่างวาบขึ้นท่ามกลางความมืดมิดของพุ่มไม้รอบตัวเสียงขู่คำรามในลำคอดังระงมขึ้นรอบทิศพุ่มไม้สั่นไหวพวกมันค่อยๆก้าวออกมาเผยให้เห็นร่างผอมโซหนังหุ้มกระดูกและน้ำลายที่ไหลยืดทิวจำลักษณะของพวกมันได้ทันทีจากเรื่องเล่าของปู่ทองฝูงหมาผีแห่งป่าทับสมิงฝูงเดิมที่เคยเกือบฆ่าชีวิตปู่ของเขาเมื่อหลาย10 ปีก่อนแต่ทว่าสิ่งที่นำหน้าฝูงหมาผีในคราวนี้กลับไม่ใช่หมาจาฝูงตัวใหญ่บนกิ่งไม้ใหญ่เหนือหัวปรากฏร่างของสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งกระโจนตุ๊บลงมาขวางหน้าทิวมันคือข้างแก่ตัวเครื่องขนสีเทางอกทั้งตัวรูปร่างผอมเกร็งแต่มัดกล้ามปูดโปร่งดวงตาของมันแดงกล่ำร้าวกับเลือดและที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดคือมันยืน2 ขากางกรงเล็บแหลมเฟี้ยวจ้องมองทิวด้วยแววตาอาฆาตมาดร้ายหวังจะเอาพรานหนุ่มไปเป็นเหยื่ออันโอชะของพวกมันทิวแคนเสียงหัวเราะในลำคอแววตาดุดัน นึกว่าตัวอะไรที่แท้ก็เดรัจฉานผีสิงคิดจะเอาตีนมาลูบข่มกูหรือฝันไปเถอะไอ้พวกเวนทิวหาใช่พรานอ่อนหัดที่ต้องวิ่งหนีหัวซุกหัวสุนพรานหนุ่มตั้งสติมั่นเขาละมือข้างหนึ่งจากปืนลูกซองยกขึ้นประนมมือหลับตาบริกรรมคาถามหาอุดและคาถาขับไล่พูดผีอย่างรวดเร็วสักกัสสะวชิราวุธังเวทสุวรรณัสสะคาถาวุธังอาลวกัสสะทัสสาวุธัง
ยัมมนัสสะนยนาวุธังโอมเพียงทิวเป่ามนต์ศักดิ์สิทธิ์บนกระบอกปืนลูกศรก่อนจะตวัดปลายกระบอกปืนเล็งตรงไปที่แสกหน้าของไอ้ข้างผีจ่าฝูงทันทีแต่พวกสัตว์นรกเหล่านี้มันเจ้าเล่ห์นักข้างผีส่งเสียงร้องแหลมยาวเป็นสัญญาณสั่งการพริบตานั้นฝูงหมาผีนับ10 ตัวก็กระจายกำลังออกเป็นวงกลมพุ่งทะยานเข้าตีโอบล้อมทิวจากทุกทิศทางด้วยความเร็วเหนือธรรมชาติเสียงเห่ากันโชกวิ่งตะลุยใบไม้มุ่งหน้าเข้าหาทิวอย่างรวดเร็วการตะลุมบอลเปิดฉากขึ้นหมาผี2 ตัวกระโจนเข้าใส่ด้านหลังหมายจะขย่ำคอทิวแต่ทิวไวกว่าเขาก้มตัวหลบพร้อมกับใช้พานท้ายปืนกระแทกเสยปลายคางหมาผีตัวแรกจงหงายเก๋งในจังหวะที่ข้างผีจ่าฝูงเห็นทิวเผลอมันอ้าปากกว้างโชว์เขี้ยวสีเหลืองสกปรกกระโจนพรวดเดียวจากพื้นดินหวังจะตะปบหน้าอกของทิวให้ทะลุแต่แล้วเงาสีแดงสดก็พุ่งตัดอากาศเข้ามาขวางไอ้ลิงผีอย่ามาแตะต้องพี่จ๋าของกูนะโว้ยกุมารจ้อยลอยพุ่งเข้าปะทะร่างของไอ้ข้างผีกลางอากาศจนมันกระเด็นตกพื้นก่อนที่มันจะทันได้ตั้งตัวจ้อยก็กระโดดขึ้นไปเกาะหมับเข้าที่หัวของไอ้ข้างผีอย่างเหนียวแน่นไอ้ข้างแก่ร้องลั่นด้วยความโกรธมันพยายามสะบัดหัวแล้วใช้กรงเล็บตะปบร่างเล็กๆของจ้อยแต่มือทิพย์ของกุมารทองกลับเกาะแน่นราวกับครีมเหล็กชอบเล่นแรงๆใช่ไหมได้เลยพริบตานั้นจ้อยรวบรวมฤทธิ์เดชที่พ่อครูแก้วสั่งสอนมาร่างของกุมารน้อยผมแกละที่เคยกระทัดรัดกลับขยายใหญ่โตขึ้นอย่างรวดเร็วจากเด็กน้อยกลายเป็นร่างยักษ์สูงใหญ่ทะลุยอดไม้น้ำหนักมหาศาลกดทับลงบนร่างของไอ้ข้างผีเสียงกระดูกลั่นกรอบกรอบตามด้วยเสียงร้องโหยหวนของไอ้ข้างผีก่อนจะเงียบเสียงลงดังตุ๊บร่างของไอ้ข้างผีจ่าฝูงถูกร่างยักษ์ของจ้อยทับจนแบนแต่ติดพื้นดินวิญญาณร้ายแตกซ่านหายไปในอากาศทันทีทางด้านของทิวเมื่อเห็นจ้อยจัดการจ่าฝูงได้เขาก็ไม่รอช้าหันปากกระบอกปืนที่อาบไปด้วยมนต์ขลังเข้าใส่ฝูงหมาผีที่เหลือกระสุนอาถรรพ์พุ่งเจาะกะโหลกหมาผีตัวแล้วตัวเล่าร่างของพวกมันสลายกลายเป็นควันสีดำทันทีที่ถูกกระสุนเมื่อเห็นจ่าฝูงตายอนาถและพรรคพวกถูกเก็บเรียบหมาผีตัวที่เหลือก็ขวัญหนีดีฝ่อหดหางจุกตูดวิ่งหนีเตลิดเปิดเปิงหายเข้าป่าลึกไปอย่างไม่คิดชีวิตป่าทับสมิงกลับมาเงียบสงัดอีกครั้งทิวลดปืนลงหอบหายใจลึกๆก่อนจะหันไปมองจ้อยที่ตอนนี้หดตัวกลับมาเป็นเด็กน้อยผมแกละน่ารักน่าชังลอยมายืนยิ้มแฉ่งอยู่ข้างๆทิวยิ้มมุมปากยกมือขึ้นลูบหัวจ้อยเบาๆเก่งไม่เบานี่หว่าไอ้หนูขอบใจมากนะที่ช่วยจ้อยยิ้มกว้างยืดอกรับคำชมจ้อยบอกแล้วไงว่าจ้อยเก่งปู่แก้วสอนจ้อยมาดีจ้ะพี่จ๋าแต่เรารีบไปกันเถอะเสียงปืนดังขนาดนี้เดี๋ยวพวกผีสางตัวอื่นแห่กันมาอีกจ้อยที่เกียจออกแรงแล้วทิวพยักหน้าเห็นด้วยเขาบรรจุกระสุนอาถรรพ์ชุดใหม่เข้าปืนลูก2ก่อนที่1 คนกับ1 กุมารทองจะเร่งฝีเท้าออกเดินทางฝ่าความมืดมิดมุ่งหน้าสู่อาสมของพ่อครูแก้วในทันทีการต่อสู้ครั้งนี้เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเล็กๆเท่านั้นเพราะสิ่งที่รอคอยพรานหนุ่มอยู่ที่ปลายทางคือการฝึกฝนวิชาอาคมที่แสนสาหัสและความลับของเขี้ยวเสือไฟที่กำลังจะถูกเปิดเผยเรื่องราวการฝึกวิชาของทิวและพ่อครูแก้วจะเป็นอย่างไรอาถรรพ์บทใหม่ที่น่าสะพรึงกลัวกว่านั้นกำลังรอพวกเขาอยู่หรือไม่ติดตามความมันระทึกขวัญกันต่อได้ในนิยายเสียงพรานล่าพรานตอนหน้าครับขอขอบคุณแฟนๆทุกท่านที่ติดตามรับฟังจนจบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับเป็นกำลังใจให้ช่องเกมอีทโกของเราผลิตผลงานมันๆแบบนี้ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ